วิววรรณรสโพสต์เพลงเศร้าหลังเลิกเจตพิพัฒน์เจ็บที่ต้องถอยออกมาทั้งที่ยังรักอยู่หลังจากที่นักแสดงหนุ่มเจตพิพัฒน์ได้ออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับแฟนสาววิววรรณรสแล้วหลังคบหาดูใจกันมานาน4ปียันไม่มีมือที่3แน่นอนล่าสุดด้านสาววิวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story โดยการโพสต์เพลงที่มีชื่อว่าเพลงคนที่รู้สึกไปแล้วโดยเพลงมีเนื้อเพลงว่ามันเจ็บที่ต้องถอยออกมาทั้งที่ก็ยังรักอยู่มันเจ็บที่ต้องรู้ว่าฉันไม่เคยที่จะสำคัญคนที่มันรู้สึกไปแล้ว